ขอสำนึกดีเพื่อนๆนะครับที่ติดตามทาง Facebook แล้วก็สนใจเรื่องการปลูกป่าเช้าวันนี้เรามากันที่ตำบลหนองแซงนะครับอำเภอหนองแซงจังหวัดสระบุรีมาเยี่ยมเพื่อนใน Facebook ซึ่งเขายังทำงานประจำอยู่นะครับแต่ก็มาปลูกป่าทิ้งไว้5 ไร่โดยซื้อที่ดินปลูกป่าด้วยนะครับมาคุยกับพี่นิดนะฮะสวัสดีครับพี่นิดสวัสดีครับโอ้ขอบคุณมากเลยที่ชวนมาเยี่ยมชมสวนครับผมตั้งใจอยากมาดูนานแล้วนะฮะอันนี้ยางนาที่เห็นกี่ปีครับพี่นิดน่าจะประมาณ2 ปีกว่าๆแล้วครับ2 ปีกว่าแล้วเริ่มเมษา60ครับเริ่มปลูกเมษา60ก็ครบ2 ปีเต็มเลยเนี่ยเนาะครับพื้นที่ตรงนี้พี่นิดเล่าให้ฟังหน่อยเป็นไงซื้อที่ดินมาตรงนี้ซื้อที่ดินจากญาติกันนะครับของน้าครับแล้วก็ประมาณรวมแล้วประมาณ5 ไร่ครับตรงนี้แล้วก็ที่ของเดิมมันเป็นนาอยู่เป็นผืนนาก็มีขุดบ่อของกรมพัฒนาที่ดินเขาขุดให้ก็เลยลงชื่อแล้วก็ขุดบ่อแล้วก็ได้ดินขึ้นมาทำคันปลูกต้นไม้ครับแล้วทำไมถึงมาตั้งใจซื้อที่ดินจากที่นาให้มาปลูกป่าเนี่ยคนทั่วไปเขาจะรู้สึกเสียดายมากเลยนะ ที่ชอบหลักๆเลยคือชอบต้นไม้นะก็เลยตั้งใจไว้ว่าถ้าเกิดมีที่เป็นของตัวเองก็จะทำที่ตรงเนี้ยเป็นป่าของครอบครัวนะให้เป็นที่พักผ่อนของครอบครัวครับโอ้แล้วก็เสียงคัดค้านอะไรไม่มีบ้างนะฮะก็แรกๆก็มีเหมือนกันบอกคุณแม่ก็ไม่เห็นด้วยไม่เห็นด้วยเลยครับแต่ว่าด้วยว่าเห็นว่าที่เราซื้อเองท่านก็เลยแบบไม่ได้อะไรมากมายครับหลังมาก็มาช่วยปลูกนะมาช่วยปลูกเนี่ยต้นแรกต้นเนี้ยอันนี้เนี่ยแม่เป็นคนปลูกให้ไอ้กล้าไม้นี่ของพี่นิดในยุคนั้นก็ซื้อมาเนาะซื้อครับซื้อมาจากของอาจารย์ณรงค์ที่ชัยนาทครับอันกล้านี้ก็มีเชื้อเห็ดอยู่แล้วมีเชื้อเห็ดมาแล้วครับเป็นเชื้อเห็ดเพาะใส่มาด้วยเดี๋ยวพี่นิดลองไปยืนเคียงคู่ตัวสูงนี่นะฮะโอ้นี่2 ปีนะครับต้นยางนา2 ปีแต่พื้นที่เป็นที่ลุ่มน้ำเป็นที่นานะครับของพี่นิดซึ่งยังทำงานอยู่นะฮะเนี่ยมาซื้อที่ปลูกป่าไว้แล้วเนี่ยตอนนี้2 ปีก็จำนวนกี่ต้นนะฮะชุดแรกที่ปลูกไปนี่ชุดแรกเฉพาะยางนาน่าจะประมาณ300ต้นได้แต่ก็มีผสมผสานมีตะเคียนด้วยตอนที่ซื้อมามียางนามีตะเคียนนะครับเอาแล้วทำไมชอบยางนาหรือไงชอบเขาเพราะว่า1เนี่ยเขาเป็นพญาไม้แล้วก็เป็นไม้ของในหลวงรัชกาลที่9ด้วยก็เลยยิ่งชอบเลยก็เลยตัดสินใจปลูกยางนาเป็นไม้อันดับแรกเลยนะครับยุคนั้นก็10 บาทเนาะ10 บาท15 บาทเพราะผมซื้อมาต้นก็สูงแล้วต้นสูงใหญ่15 บาทแต่ตอนนี้ก็มูลค่ามันเพิ่มไปเรื่อยๆนะฮะเนี่ยครับพี่นิดไปดูข้างในด้วยแล้วปลูกเนี่ยทำยังไงให้มันรอดภัยแล้งมั่งไฟไหม้มั่งอะไรเงี้ยพี่นิดแรกๆผมวางระบบน้ำหยดนะวางระบบน้ำหยดไว้แต่ตอนนี้มันรอดแล้วแต่ว่าสายยังอยู่ข้างล่างอยู่ครับจะมีระบบน้ำอยู่โอ้แต่ว่าลงทุนไม่น้อยเลยนะฮะคือตั้งใจให้มันรอดจริงๆจะมีระบบน้ำอยู่แต่ระบบน้ำหยดอ๋อนี่ไงสายมีอยู่สายยังมีอยู่โอ้ถือว่าตั้งใจให้รอดมากต้องให้รอดครับปลูกแล้วต้องให้รอดทุกต้นครับต้นไม้นี่ไม่รอดทุกต้นเลยครับไม่มีตายไม่มีเสียสักต้นเลยลงมาแล้วไฟเนี่ยชาวบ้านจุดไฟเผานามันไม่ลามมาหาเราพอดีเรามีถนนเนาะถนนค่อนข้างจะใหญ่ครับแล้วรอบเลยเขาก็จุดเหมือนกันแต่มันไม่ข้ามจุดครับจุดแต่มันไม่ข้ามมีที่ข้างๆกันเนี่ยเขาใช้วิธีตัดเอาเขาก็ดีนะเขาก็เกรงใจเขาไม่เผาเฉพาะที่ติดกับเราเนี่ยเขาใช้ตัดหญ้าเอาแต่พอถัดไปหน่อยเขาก็เผาครับโอ้อันนี้เลยทำให้ทั้งมีระบบน้ำแล้วก็ไฟไหม้ไม่รามเข้ามาแล้วก็ที่สำคัญคือฟางครับคลุมชุ่มชื้นชุ่มตลอด
อย่างนี้ก็พี่ปลูกเหมือนกับปลูกผลไม้เลยนะเนี่ย เหมือนดูแลอย่างนั้นเลยครับ ดูแลดียิ่งกว่าแบบปลูกผักเลยอ่ะโอ้ ไม้ป่าเนี่ยถ้าผมดูแล้วถ้าเราดูแลดีมันจะโตเร็วมากเลย ครับ ครับดูแลให้เหมือนไม้ผลเนี่ย ให้น้ำเขาถ้ามีเวลาก็มาให้น้ำ ครับ แต่ไม่ต้องแบบแต่ทีนี้มันดีอย่างหนึ่งคือ ถ้าไม้ผลมันถ้าจะให้ได้กินได้อะไรมันจะต้องฉีดยาฉีดอะไรเนาะ ครับ แต่ไม้ป่าไม่ต้อง อืม ให้น้ำอย่างเดียว แล้วก็มีขี้วัวใส่หน่อย ปกติยางนาโดยหลักการเนาะเขาบอกว่าปีหนึ่งมันจะสูง1 เมตร แต่นี่ของพี่นิดเนี่ย2 ปีผมว่ามันสูงเลยคนไปแล้วนะ โอ้สูงครับสูง ต้น มัน2 เมตรจะ3 เมตรแล้วนะเนี่ย ดูแล้วเขาแข่งกันสูง นี่นะฮะเพราะว่าการดูแลดีเนาะ ครับ มีทั้งระบบน้ำแล้วก็ห่มฟาง ผมฟางสำคัญ แล้วก็ดูแลดีมากๆนะครับทำให้เปอร์เซ็นต์การรอดสูง แล้วก็ไม่เสียกล้าด้วย ครับ บางคนปลูกตามยถากรรมก็จะได้ตามยถากรรมนะ ใช่ครับ ปลูกเขาแล้วอย่าปล่อยเถอะครับ ครับ ปลูกแล้วหันหลังนี่ผม ไม่เห็นด้วยนะใช่ดูแลเขานิดนึง ครับ เนี่ยผมว่าพอปีที่2แล้วก็ไม่ต้องทำอะไรแล้วสบายแล้วปล่อยเลย อันนี้หญ้าก็ไม่ได้รบกวนแล้วนะครับ ถ้ามันแรงจัดๆระบบน้ำก็ยังทำงานได้อยู่ ได้อยู่ครับ โอ้ไม่กลัวเลย อันนี้หญ้าก็ห่มฟางอย่างดีนะครับ มีเพื่อนในเฟซถามมาว่าพี่ตัดหญ้าบ่อยไหมครับ ก็น่าจะเดือนละครั้งอะครับ เดือน2 เดือน แต่นี่เนี่ยน่าจะ2 เดือนละ ที่เห็นความถี่นี่คือตั้งใจจะให้มันถี่เลย ตั้งใจให้เป็นป่า ตั้งใจให้เป็นป่าก็เลยถี่หน่อย ชุดแรกครับ คุยกับภรรยาแล้วก็บอกว่าอุ๊ยเราจะปลูกป่านะเราต้องการความร่มรื่น อืม อัดกันทีเลย ครับ ก็ประมาณสัก1 เมตรเนาะ เมตร เมตรนิด เมตรนิด ๆประมาณเมตรนิด เมตรนิดครับ ครับ อาจจะไม่ถูกหลักหน่อยแต่ว่า เราต้องการป่าจริงๆก็เลย ๆโอ้นี่แหละครับ ถูกหลักป่าที่สุดแล้ว ไปดูเขาใหญ่ดิฮะมันเกิดแค่จะขี่คอกันเลยฮะ ครับ แล้วผมไปเห็นที่บ้านตามาเนาะของพ่อคำเดืองเนี่ยเขาปลูกศอกเลยนะ ใช่ครับพอดีก็ติดตามของพ่อคำเดืองของจากพี่เปียกนี่แหละแล้วก็เลยดูแล้วก็เลยชอบ ครับ แล้วเป็นแนวทางที่ดีด้วย ก็เลยทำ อันนี้มั่นใจยิ่งขึ้นเนาะ ครับ มั่นใจยิ่งขึ้นเลยว่าปลูกป่าแล้วสร้างบำนาญให้ตัวเอง แต่ทีนี้ของพี่นิดเนี่ยยังทำงานประจำอยู่ใช่ไหม ยัง ครับ ทำงานประจำอยู่ครับอยู่รังสิตครับ เป็นเกษตรกรเสาร์อาทิตย์ วันจะมาเฉพาะวันหยุดนะครับ มาดูเฉพาะวันหยุด งั้นเสาร์อาทิตย์เราก็มาทำเกษตรในสวนเรา ใช่ครับ มาเที่ยวบ้านมาหาแม่ด้วยแล้วก็มาดูแลสวนด้วย วันนี้พาไปดูสระน้ำด้วยนะตอนนี้จะเริ่มมีคนมาทำแบบนี้เยอะขึ้นเนาะแล้วเพื่อนที่ทำงานสนใจบ้างไหมครับ โอ้ชอบครับ ถามมีคนจะเอาไปทำหลายคนแล้วครับ มาขอซื้อก้าไม้ ครับ ก็แนะนำเข้าไปแนะนำแหล่งเข้าไป ตรงนี้ก็เป็นบ่อ ครับ ที่ขุดเพื่อจะเอาดินขึ้นมาทำเป็นโคกแล้วก็ปลูกต้นไม้ อันนี้บ่อกรมพัฒนาที่ดินนะครับ ครับ สมทบทุน 2,500 บาท ใช่ แต่มันจะไม่ได้ลึกเท่าไหร่เนาะ ประมาณ 3 3 เมตร 3 เมตรเป็น3 เมตร 3 เมตรก็มีปลาในนี้เรียบร้อยแล้ว โอเลี้ยงปลาไว้เยอะครับ เอามาลงไว้ 4,000-5,000 ตัวได้ ปลากินพืช ครับ ก็เป็นแหล่งอาหารด้วย วันหยุดผมก็เนี่ย ถ้าไม่มีอะไร เป็นแหล่งอาหารได้ ครับ ปลา ก็เรียกว่าทำลำลองก่อนที่จะลาออกจากงาน หรือวันข้างหน้า ก็ เราอายุมากขึ้นเนาะ ก็รอเกษียณแล้วครับ ก็คือว่าถ้าไปรอเกษียณแล้วมาทำก็คงหมดแรงพอดี ใช่ทำรอเกษียณไว้นี่ครับกว่าเราจะเกษียณอีก10 ปี ต้นไม้ก็โตแล้วสบายแล้วเรา เนาะ ครับล่มแล้ว มันก็ทำไว้เลยเนาะมีโอกาสก็ลุยเลยฮะ ลุย เนี่ ค ย รับลุย ตัวอย่าง ลุยได้ ของ เลย พี่นิดชัดเจนเลยฮะเนี่ย ลุยเลยครับ เกษตรกรวันหยุด ไอไม่ต้องเขาเรียกอะไร ไม่ต้องคิดอะไรมากเลยอะ ครับ ปลูกต้นไม้เนี่ย แต่ ปลูก ตอน ไปเล นี้ ย ข้างล่างเห็นอะไรบ้างที่เอามาแจมแล้วครับพี่ อันนี้เป็นดอกกระเจียวครับ อ๋อ ดอกกระเจียว กระเจียวหวานเนี่ยนะ ใช่ครับ ที่ดอกสวยๆเนี่ย ดอกสวยๆดอก ครับ มีเนี่ยขึ้น อันนี้เอามาจากเป็นกล้าหรือเอาเง่ามันมาปลูก ซื้อเอาเง่ามาปลูกครับ เอาเง่ามาฝัง ครับ ปลูก นี่ตามหลักการเป๊ะเลยฮะเนี่ย พอมีไม้ชั้นบนแล้วก็มีไม้ชั้นล่างนะครับ ดอกกระเจียว นี่ก็เริ่มหามันป่าหาอะไรมาได้อีกนะครับ ครับ เดี๋ยวอนาคตก็จะ
เอามาลงเรื่อย ครับ ๆพวกมัน อันนี้ของพี่นี่ก็แต่งกิ่งสางกิ่งเรื่อยๆเนาะ ครับสางไปครั้งหนึ่งครับ ครับ สางไปครั้งหนึ่งแล้ว แต่กำลังพอดีครับผมอืมบอกกรมพัฒนาที่ดินเพื่อนถามมาว่ากว้างยาวเท่าไหร่ฮะ อยู่ที่พื้นที่เหมือนกันนะครับ อยู่ที่พื้นที่ถ้าอย่างเงี้ย กว้างครับ 20 ยาว 40 เมตรครับลึก 3 เมตรเขาจะขุดให้ได้ 1,260 ลูกบาศก์เมตรน้ำอะครับ ครับ ทีนี้ก็เขาจะมาดูที่ก่อน อืม ว่าที่แล้วลักษณะจะเป็นยังไงแล้วก็ขุดให้ได้ปริมาตร 1260 ครับผม ครับแล้วเขาก็ขุดให้ แต่กว้างยาวเนี่ยจะยังไงก็ดู กว้าง พื้นที่ด้วย ใช่เดี๋ยวเขาดูจากพื้นที่ด้วย ครับ แล้วก็ดินที่จะเอาขึ้นมาเนี่ยมันพอไหม เอาเพื่อนที่ถามมาว่านะครับยางนาปลูกใกล้น้ำแล้วจะดีไหมเนี่ยท่านดูตัวอย่างเอาเลยครับ สุ เนี่ ด ย ยอดครับยางนาเป็นไม้ที่ชอบน้ำ ครับ ยิ่งปลูกกับน้ำยิ่งโตครับ อืม เนี่ยดูได้เลยเนี่ย2 ปี 2 ปีเนี่ยมัน ครับ สูงท่วมหัวคนปลูกแล้วดูนะฮะปกติเนี่ยตามหลักการแล้วก็1 ปี 1 เมตร เนี่ยครับ 1 ปี 1 เมตรแต่เนี่ยของพี่นิดเขา2 ปี มันเลยคนไปแล้วเป็น3 เมตรไปแล้วนี่ จะเป็นร่มแล้วเป็นป่าอย่างที่ตั้งใจไว้ ครับ นี่ดอกกระเจียวเริ่มออกแล้วครับเนี่ย ดอกกระเจียวฮะ เริ่มออกแล้ว นี่ที่ว่ากระเจียวหวานเนอะ ครับ นี่เราก็มีพืชชั้นล่างนี่เขาเรียกว่าทำเกษตรแล้วไม่ต้องทำแล้วจ พว บ กดอกกระเจียวนี่ปลูกแล้วอยู่ได้ตลอดเลย ใช่ครับ ก็เลย ตอนหน้าแล้งเขาจะหายไป พอฝนลงไงนั่นเนี่ยขึ้นมาแล้วเต็มไปหมดเลยสบายแล้วมีเขาไปกินกับน้ำพริกได้ ใช่ครับเนี่ยหาปลูกผักเลยแบบนี้นะครับ มันจะทนดีพี่นิดเดินไปเลยครับจะดูว่าอุโมงค์ต้นไม้นี่ของพี่นิดเขาก็มีอุโมงค์ต้นไม้เหมือนกัน จะทำเป็นอุโมงค์ต้นไม้ นะฮะทำไว้เลยนะครับ จินตนาการไว้เลย พี่น้องที่ยังทำงานอยู่ อันนี้เขาเป็นเกษตรกรวันเสาร์และอาทิตย์นะครับ ไม่ได้เป็นเกษตรกรเต็มเวลา มาทำเฉพาะเสาร์อาทิตย์มันหยุด เนี่ยพี่นิดต้นนี้มันไม่มียอดใช่ไหมนี่สังเกตต้นนี้ไม่มียอด ถ้าของผมนะที่ผมทำคือผมตัดเลย ตัดตรงนี้ออกไปเลย ตัดตรงนี้ออกไปเดี๋ยวมันจะโผล่ยอดใหม่ขึ้นมาเราเลี้ยง ครับผม เพราะถ้าทำอย่างนี้มันจะไม่มียอดนะครับ มันจะไม่ยืด ครับ มันจะไม่ขึ้นไปอีก อันนี้จากประสบการณ์ของที่ผมทำเนาะ ได้ มันก็จะได้ลำต้นใหม่ขึ้นมามันน่าจะเป็นแล้วแต่ต้นด้วย แต่ต้นของพี่สวยนะครับ ยางนา2 ปี สูงกว่าคนปลูกแล้วตอนนี้ ชุดแรกหลักๆก็จะเป็นยางนาแล้วก็ เน้นๆเลยเนาะ มีมะฮอกกานีก็โอ้โหโต โอ้มากกว่านี้ยิ่งสูงท่วมหัวเลย ครับ นี่เขาเรียกว่าใจถึงมากเนี่ยซื้อที่ดินมาปลูกป่าเนี่ย แต่จะยังไม่มีแค่นี้นะครับ อันนี้เป็นแค่น้ำจิ้ม ครับ มีอีกล็อกหนึ่งเดี๋ยวจะไปดูอีกล็อกหนึ่งตรงนี้ก็จบแล้วเนาะไม่ต้องทำอะไรมากแล้ว สบายแล้วครับ 2 ปีก็ 2 ปี หมดงาน รอแต่วันเติบโตอย่างเดียว ครับ จะไปดูที่ปลูกใหม่ล่าสุดปีนี้ เอาเพื่อนๆที่เพิ่งเข้ามาใน Facebook นะฮะ เรามาดูสวนป่าที่อำเภอหนองแซงจังหวัดสระบุรีเป็นพื้นที่นานะครับผม นี่ก็เป็น เป็นพื้นที่นาเขาเอามาปลูกป่า นี่ตั้งใจจะขุดยกพื้นเป็นร่องขึ้นมาเพื่อจะเอามาปลูกต้นไม้ ตรงนี้ผืนนี้ก็เป็นนาเหมือนกัน เป็นนาเหมือนกันครับผืนเดียวกับเมื่อกี้เลย แต่เมื่อกี้ทำขุดบ่อ ครับ อันนี้เป็นผืนนาแล้วก็ยกร่อง ครับ นะครับ ยกล่องเหมือนที่เขาปลูกผลไม้กันนะ ใช่ครับเหมือนผลไม้เลยแต่เราเอามาปลูกป่า โอ้โหนี่ใจไม่ถึงจริงทำไม่ได้นะเนี่ยแล้วว่าทำไม่บ้าจริงทำไม่ได้นะ บ้าสุด บ้าสุดๆเนี่ยเอานามาปลูกป่าแล้วก็ยกล่องอย่างดีเลย ๆ แม่ผมยังบอกเลยเอาบ้าไปแล้ว แต่หลังๆมาท่านชอบแหละก็บอกโอ้ เนี่ยสัง ทำอ เก ย่างนี้ ต ดี นะครับดูจากภาพเลยนะครับพี่น้อง เนี่ยครับเป็นร่อง พี่ดำบอกว่าตอนนี้อยู่หนองแซงอยู่จุดไหนนะครับพี่ดำนะครับ มาเที่ยวหากันได้ครับ มาเที่ยวชมสวนแห่งนี้ได้เนี่ยผมกำลังไลฟ์สดกันอยู่นะครับ อยู่ นี่เพิ่งปลูกเสร็จเมื่ออาทิตย์ที่แล้วนี่ ครับผม ครับ ปลูกผสมผสานเลย มียางนา ครับ มีตะเคียน ครับ พยุง
มะฮอกกานีปลูกสลับนะแล้วก็ไม้แดงด้วยนะครับเดี๋ยวจะให้บนคันล่องหนึงก็มีหลายต้นเนาะระยะห่างประมาณ2 เมตรได้ไหมเนี่ยใช่ครับระยะห่างจริงๆของเดิมตรงโน้นอ่ะครับผมห่าง4 เมตรครับห่าง4 เมตรแล้วเอามะฮอกกานีแซมเข้าไปแต่ไม้ที่เป็นยางนาตะเคียนเนี่ย4 เมตรครับ4 เมตรเนี่ยเพื่อนที่ถามผมมานะครับว่าพื้นที่นาจะปลูกป่าทำยังไงเนี่ยแปลงพินิจก็เป็นอีกตัวอย่างหนึ่งครับเอาไมโครมายกล่องเลยเอาไมโครยกล่องครับหมดค่าไมโครไปเท่าไหร่ฮะเนี่ยยกล่องตรงนี้3 ไร่16,000ครับ16,000ค่าไมโครยกล่องโอ้ก็ไม่แพงนะก็คือเอาดินในพื้นที่เรานี่แหละเอาดินในพื้นที่เราคือพื้นที่นาเนี่ยถ้าไม่ทำร่องแบบนี้มันจะฉ่ำน้ำเนาะมันฉ่ำน้ำเกินไปปลูกป่าจะยากถ้าเป็นนาที่ลุ่มมากๆเนี่ยผมว่ายกล่องดีที่สุดครับเพราะบางแปลงที่ผมไปดูมาเขาใช้รถไถยกล่องซึ่งมันตื้นไปนะครับมันไม่สูงพอฝนลงแป๊บหนึ่งมันก็จะนั่นแหละเทียบลงนั้นแนวทางนี้ก็เป็นอีกแนวทางนะครับสำหรับคนที่เป็นที่นาและอยากจะปลูกป่าครับนั้นน้ำในร่องเนี่ยมันก็จะหล่อร่องตลอดสบายเลยฮะเลี้ยงปลาได้ด้วยใช่เลี้ยงปลาได้ด้วยทีนี้พอถ้าต้นไม้ป่าเราโตนะฮะรากมันถึงอีกอย่างนึงผมว่าข้อดีมันพอมีร่องแล้วก็ไม่ต้องทำระบบน้ำนะครับมันถึงเดี๋ยวมันโตแล้วแต่แรกๆเราอาจจะช่วยมันลดมาหน่อยครับเดี๋ยวสักปี2 ปีพอรากเขาลงไปหาน้ำในร่องแล้วสบายแล้วทีนี้ใช่เนี่ยที่ผมคลอง13ผมก็ทำประมาณนี้แหละมันก็ดูแลประมาณแค่สัก2 ปีแค่นั้นเองปี2 ปีพอรากมันถึงร่องน้ำซะแล้วก็นอนมาอย่างเดียวดูจากชุดแรกดูแลไปปีกว่าๆนั่นเองพอเขายืนต้นได้แล้วโหสบายเลยตั้งใจไว้ให้เป็นป่าของครอบครัวมาพักผ่อนครับเพราะว่าลูกผมชอบทำแล้วก็ส่งไปให้เขาดูก็โอ้โหชอบครับโหนี่เรามาเริ่มก่อนเนาะมันก็จะเห็นชัดแล้วก็ได้ก่อนครับแต่ข้างๆก็ยังเป็นนาอยู่ก็ไม่เป็นไรอันนี้เรียกว่าพื้นที่ทั้งหมดสละให้เป็นป่าหมดเลยเป็นป่าหมดเลยครับชุดนี้5 ไร่นะครับพี่น้องบริเวณพื้นที่โดยรอบของพี่นิดเป็นที่ดินที่ซื้อมานะครับซื้อแล้วก็ปลูกป่าเรียกว่าไม่บ้าจริงทำไม่ได้นี่ได้เข้าแก๊งคนบ้าปลูกต้นไม้ไปแล้ว ซื้อมา1 ล้านบาทโอ้โหเนี่ยครับซื้อที่ดิน1 ล้านปลูกป่าพี่ผมจะเปรียบเทียบให้ฟัง เทียบกับซื้อรถอ่ะซื้อรถ1 ล้านเหมือนกันใช่ไหมครับซื้อรถ1 ล้านเนี่ยล้านซื้อรถนี่มีแต่เก่าลงนะครับแต่ของพี่นิดเนี่ยเดี๋ยวค่อยดูครับมันงอกงามเนี่ยมันจะเกินล้านอีกพี่ ซื้อที่ดินมา1 ล้านปลูกป่าแบบเนี้ยมันเกินล้านแน่นอนอีก10 ปีอ่ะที่ได้ก่อนเลยก็คือความร่มรื่นความชุ่มชื้นแล้วก็เสาร์อาทิตย์แล้วก็มาพักผ่อนได้ครับเนี่ยตรงเนี้ยผมว่ามันสำคัญใช่มันตีมูลค่าไม่ได้ผมนึกว่า1 ล้านเนี่ยมันถูกมากครับคือเราออกรถ1 ล้านเนี่ยไม่คิดเลยนะว่าแพงแต่พอจะซื้อที่ดินปลูกป่าบอกโอ้อย่าไปทำมันแพงใช่ไหมตอนซื้อจ่ายตังค์มันก็แพงครับแต่พอมาทำอย่างนี้แล้วโอ้ไม่แพงหรอกครับคือ5 ไร่1 ล้านเนี่ยต้นทุนที่ซื้อที่ดินมาตอนนี้มันมูลค่าเห็นไหมฮะมะฮอกกานีก็โตทุกวันนะครับนี่ครับโตสูงชอบมากเลยมะฮอกกานีแล้วปลูกทีๆอย่างนี้ยิ่งจะตรงมากเลยครับเขาแข่งกันสูงนี่นะครับพื้นที่ร่องน้ำนะครับพื้นที่ที่เป็นนาปรับให้เป็นคันร่องนะครับทั่วไปก็จะปลูกไม้ผลแต่ที่นี่ปลูกไม้ป่าเพราะตั้งใจให้เป็นป่าอย่างที่พี่วินิจได้บอกไปนะครับเพื่อนอยากเรียนแบบก็เอานะครับลองดูได้ต้นทุนไม่ได้เยอะมาก3 ไร่นี้ก็16,000ครับ16,000นี่คือค่าไมโครทำครั้งเดียวครับทำเถอะครับทำครั้งเดียวทำคือชาตินี้ปลูกครั้งเดียวครับปลูกครั้งเดียวอยู่ยาวครับถึงลูกถึงหลานเลยแล้วก็โลกมันก็ได้ประโยชน์จากสิ่งที่เราทำเนาะครับถ้าทุกแปลงเกษตรทำแบบนี้พื้นที่ทำนามันก็เมื่อก่อนก็ทำนาอยู่แต่พอทำแล้วมันก็ไม่ได้เท่าไหร่ราคามันก็ไม่ดี
แต่ว่าโอเค คนที่เป็นอาชีพทำนาก็ยังต้องทำเลี้ยงตัวเองไป แต่อย่างถ้าเกิดเรามีอาชีพของเราอยู่แล้วเป็นพนักงานเป็นอะไรแล้วเรามีที่อยู่อะก็อยากจะแนะนำให้ทำปลูกต้นไม้ไว้ อย่าปล่อยเป็นที่ว่างเปล่า ก็แค่มาจัดการลงทุนเล็กน้อยเนาะ นิดหน่อยครับนิดหน่อย นี่ก็มาระดมปลูกจบแล้วเนี่ย ครับ ก็เหลืออาจจะเติมความ เติม ถี่เข้าไป นิ นิ ด ด ห ห น่ น่ อ อย ย อีกนิดนึงครับ ครับ พืชชั้นล่างยังไม่ได้เติมต้องรอให้เขาโตก่อน เดี๋ยวต้องเติมอีกเยอะ สภาพดินก็คงเหมือนกับทางปทุมธานีอะเนาะ ดินเหนียว ดินเหนียว ครับดินเหนียว ดินเหนียวแน่น เนี่ยมาดูตั้งแต่แรกนี่ดีมากเลยครับ อีก3 ปี 5 ปีเรามาอีกทีเราจะเห็นเลยว่า อ่า บางคนบอกเห็นต้นไม้โตแล้วบอกว่าดินเขาดี นี่ต้องมาดูตอนแร นี่ ก เรามาดูตรงนี้ ๆเออ เนี่ย เขาก็ห่ม ดิน ฟางมี ดิน ระ นา บบ เลยล่ะ อืม ดินนาเลย ดินเหนียว สภาพดินเหนียวดินนา ครับ ที่เป็นอย่างทางปทุมธานี ที่สวนผมที่ปทุมก็เหมือนกันครับ ตอนปลูกก็อย่างนี้แหละ ถ้าฝนตกนี่ดินจะติดรองเท้าบูทดีมาก ไม้ป่า ผมว่าดินยังไงเขาก็ขึ้นนะ ครับ ได้หมดนะครับเพราะดูจากแปลงที่แล้วอ่ะ แปลงที่แล้วนี่ดินก็เหมือนกันอย่างเงี้ยนะโตดีจังเลย แต่นี่สำหรับพื้นที่ที่แล้งนะครับ พื้นที่ท่านไม่มีน้ำไม่มีระบบน้ำแล้งนี่ ควรจะปลูกพืชทนแล้งนะครับ พวกไม้ป่าชนิดที่ทนแล้ง อันนี้พื้นที่เขามีน้ำนะครับเขาถึงปลูกยางนาได้ ยางนาตะเคียน ครับ นะครับ น้ำนี่ชอบมาก และตรงนี้ที่เห็นปลูกไผ่นี่ตั้งใจยังไงครับผม ไปดูคลิปพี่เปียกไปถ่ายของพ่อคำเดืองนะครับพ่อคำเดืองเขาบอกว่าเขาจะทำเป็นให้ปลูกไผ่ไว้ ครับ 2 ข้าง แล้วเดี๋ยวพอเขาโตแล้วจะขึ้นเป็นซุ้ม แล้วก็ปลูกทำเพิงที่พัก ก็เลยเอ๊ะ ต้นไผ่เลย ก็เลยเอาลองมาปลูกแล้วจะดูแบบพ่อคำเดืองไว้ ครับ จะทำ อันนี้เป็นไผ่สังหม่นนี่ไหม สร้างมนครับสร้างมน เหมือนที่เราเคยดูหนังสามก๊กเนาะ ไปหาขงเบ้งนี่โหอยู่ท่ามกลางป่าไผ่เลย เดี๋ยวประมาณ 2-3 ปีดูจะเขียวเลยตรงเนี้ยไผ่ ขึ้นปุ๊บนะครับ เป็นซุ้มอุโมงค์นะครับ เรามานั่งคุยกันใต้ร่มไผ่เลยต่อไปนี้ เย็นเลยนะทีเนี้ย เพื่อนที่จะปลูกป่าก็ต้องวางเรื่องระบบน้ำให้ดีนะครับ เพราะว่าวันนี้ฝนมันตกบ้างไม่ตกบ้างนะครับ สำคัญนะ ปลูกป่าอย่าปลูกแล้วหันหลัง ปลูกแล้วดูแล แล้วเขาจะเนี่ยขึ้น เขาตอบแทนเราโดยแบบขึ้นดีอ่ะ ครับ ครับ โตดี ถ้าเราดูแลเขาดี น้ำในคลองนี่ของพี่สามารถเติมโดยชนประทานด้วย ชนประทานครับ ชนประทานมาเพราะว่าอยู่ติดกับคลองชนประทาน นี่ถ้าเราหล่อน้ำในคลองได้ตลอดทั้งปีนี่สบายเลยครับ บายแถวนี้เขายังทำนากันทำนาแล้วก็ไม่มีทั้งนาปีนาปังน้ำจะมีตลอดทำนาปังก็ได้น้ำ ก็ในพื้นที่ชนประทานส่วนใหญ่เขาไม่มาทำแบบนี้นะฮะเขาจะปลูกข้าวกันเป็นหลัก ส่วนใหญ่ก็จะทำข้าวแหละครับ ข้าวแถวนี้ข้าวปลูกข้าวกันเป็นหลัก หรือแม้แต่คิดแทนพี่นิดนะเราซื้อที่มาแล้วให้เขาเช่าทำนาเนี่ย ก็อาจจะเป็นอีกตัวเลือกหนึ่งสำหรับคนมองเนาะ ครับ แต่นี่ซื้อที่ดินมาปลูกป่าเนี่ยโอ้โหแน่นอนจริงๆตรงนี้ก็จะไม่วางระบบน้ำเหมือนแปลงแรกใช่ไหมฮะเนี่ย ไม่ได้วางครับเพราะเรามีร่องน้ำถึงเขาหมดแล้ว แต่ที่นี่รดน้ำก็ต้องมาเดินวักเอาดิ นิดหน่อยครับช่วยออกกำลังกายอาทิตย์ละครั้ง แต่หน้าฝนงี้สบายแล้วก็ แต่ ความ ตอนนี้ ชื้นดีขนาดนี้ ตอน ส นี้ บายมาก ปลูกอยากจะบอกอีกอย่างหนึ่งถ้าเราปลูกเนี่ยปลูกสักประมาณต้นฝนแบบผมเนี่ย นี่ยังไม่ได้รดน้ำเลยครับเนี่ยเพราะว่าฝนช่วย พอเราปลูกต้นฝนแล้วฝนตกพอเราคุมฟางไว้ ครับ เนี่ยความชุ่มชื้นก็จะมีเนี่ยนะเนี่ยฝนตกมาเนี่ยดูเนี่ยชุ่มอยู่ได้อีกนานเขาอย่างเงี้ย เดี๋ยวถ้ามันแรงจัดๆเราก็มีน้ำในร่อง เราน้ำในร่องช่วย น้ำในร่องเดินวักเอาก็ได้ ครับได้ เอากระบวยตักขึ้นครับไม่ต้องทำระบบน้ำก็ยังได้ ครับ ผ่านไปสักปี2 ปีให้มันลากมันถึงน้ำก็จบเลย สบายแล้ว โอ้นี่นะครับห่มฟางอย่างดีนะครับ แปลงห่มฟางอย่างดีเลยนะครับ โอ้ยเดี๋ยวอีก2 ปีตรงนี้ก็จะเปลี่ยนแปลงพื้นที่ คือ
ครับ ตามจุดมุ่งหมาย เป็นป่า เป็นกาได้มูลค่านะครับ ต้นไม้เป็นของเราแต่ประโยชน์เป็นของโลก ครับ เราห้ามไม่ได้นะว่าต้นไม้ให้มันลดโลกร้อนเนี่ย เราบอกเฮ้ยอย่าไปทำลดโลกร้อนนะมันอยู่ที่เราเอาประโยชน์แต่เราไม่ใช่นะ เขาทำหน้าที่ของเขา ครับ แต่มนุษย์เรานี่ถ้าไม่ใช่ของเรานี่ไม่เอานะไม่ทำประโยชน์ให้ใครทั้งสิ้น แต่ต้นไม้นะครับ ขอให้มันมีต้นเนาะตอนนี้ก็เริ่มเป็นร่มเป็นเงา แต่คนส่วนใหญ่เขาจะมองว่าเอ้าคุณก็ทำได้ดิคุณมีเงินเนาะ ก็เริ่มจากเล็กๆก่อนก็ได้ครับ ค่อยๆค่อยๆทำไป แต่โอเคแต่อย่างผมมนุษย์เงินเดือนก็พอได้ใช้เงินเดือนมาทำก็ไปได้ แต่ถ้าเกิดใครมีน้อยก็ค่อยๆทำไปก็ได้ เริ่มจากเล็กๆก่อนตามกำลังเรา แต่มันก็มีคำถามต่อไปอีกนะฮะถ้าคุณมีเงินแบบผมเนี่ยคุณจะทำแบบนี้ไหมล่ะ ถ้าถามบอกว่ามีเงินก็ ไม่รู้ ทำได้ดิ จะกล้าทำหรือเปล่านะ มีเงินแบบผมอะคุณทำแบบนี้ไหมล่ะ ถ้ามีแล้วจะกล้าทำไหมเนี่ย จะกล้าทำห จะ รือ ปลูก เปล่า ป่าไหม จะปลูกป่าไหม อยู่ที่ใจก่อนนะครับ ใจรักก่อน ส่วนใหญ่มีเงินก้อนๆก็จะพากันไปเที่ยวต่างประเทศใช่ไหมฮะส่งรูปมาจากต่างประเทศโชว์เพื่อน แต่นี่ครับเอาเงินมาปลูกป่า เนี่ยผมปลูกแล้วผมส่งรูปไปให้ลูกผมดูที่ต่างประเทศนะเพราะว่าลูกสาวผม2 คนอยู่ต่างประเทศ ครับ เขาชอบ อ๋อ เนี่ยผมปลูกแล้วก็ส่งมาให้เขาดู เดี๋ยวเขากลับมาสิ้นปีเนี่ยก็จะ อืม มาดูแปลงของเขา อย่างนี้เดี๋ยว ทำให้ลู ส่ ก ง ให้หลาน ไลฟ์สดนี้ไปให้ลูกสาวดูที่ต่างประเทศ ได้ครับ ลูกสาวอยู่ประเทศอะไรนะฮะ อยู่ออสเตรเลียครับ2 คนเลย ไปเรียนอยู่นู่น เรียนอยู่นู่นครับ นี่พ่อก็มาสร้างบำนาญชีวิตไปแล้วนะครับ สร้างป่าให้แผ่นดิน ใจถึงมากๆนะครับ แถวนี้เนี่ยถ้าเป็นพื้นที่ยกล่องเนี่ยเขาไม่ปลูกไม้ป่าหรอกเขาปลูกแต่ไม้ผลหรือไม่ก็กล้วยพวกกล้วยหอมทองพวกนี้เนาะ ใหญ่กล้วยแล้วก็มะม่วง ครับ ที่เขาทำกันนะครับ โอ้ยพี่ดีเป็นแปลงแรกๆเลยนะฮะ น่า ที่ น่าจะไม่มีที่ไหนแล้วครับ ถ้าเป็นแถวนี้นะครับ ครับ ถ้าจะมาปลูกป่าแบบนี้ยังไม่มี ที่เพื่อนผ่านไปผ่านมานี่เขาตะโกนถามบ้างไหมฮะเนี่ย ถามเลยครับ เอ้าทำไร เออ ปลูกต้นไม้ โอ้บางคนก็บอกแล้วเมื่อไหร่มันจะได้กิน มันเราไม่ได้ปลูกไม้ผลเนาะปลูกต้นไม้ เมื่อไหร่จะได้ใช้ ครับ บอกว่าเอาผมจะเอาไว้เป็นร่มเงาเขาคงผมว่าเขาคงนึกในใจอ่ะไอ้นี่ผมบ้า เออ นะครับ บ้าไปแล้วนะครับเอาที่ดีๆนะครับ ที่แหล่งน้ำดีๆเลยนะฮะที่ชนประทานนำมาปลูกป่า ถึงบอกว่าโอ้นี่นะครับ วิสัยทัศน์สุดยอดมาก คนแวะมาดูทุกวันเลยนะครับเนี่ย ถ้าผมอยู่นะเดี๋ยวจะเข้ามาถาม แต่ว่าผมดูแล้วมีคนเริ่มชอบแล้ว เพราะว่ามาถามขอซื้อก้าไม้ผมเห็นว่าเขาชอบด้วยกันเขาก็เลยอ่ะขายไปให้5 ต้น 10 ต้นให้ไปปลูก ครับ ให้เป็นของตัวเองไป แต่ตอนนี้กระแสปลูกป่าถือว่ามา เริ่ม แรงมาก โหแรงครับ เริ่มมีคนชอบแล้ว ปีที่แล้วนี่มีคนต่อว่าต่อต้านเยอะนะก็พูดแต่เราไม่ได้สนใจอะไรนะเราทำเพราะเราชอบ ครอบครัวเราก็ชอบเราทำได้ แต่ดีมากเลยเนาะชอบทั้งครอบครัว ครับ ไม่ขัดกันนี่ ไม่ขัดกัน นี่ถ้าเขาทำเกษตรแล้วสบายไปหน้าเนี่ย คือผมยังนึกไม่ออกว่าพี่นิดจะเป็นหนี้ได้ยังไงในวันข้างหน้าเนาะ แต่ถ้าปลูกอ้อยปลูกมันเนี่ยผมคาดได้ว่ามีโอกาสเป็นหนี้นะ แต่ถ้าปลูกไม้ป่าเนี่ยผมยังมองเห็นอนาคตไม่ได้เลยว่ามันจะเป็นหนี้ได้ยังไง ที่แปลงเนี้ยผมซื้อมาแล้วใช้เขาหมดไปแล้ว สบายแล้ว แปลงนี้ก็เป็นของเราโดยสมบูรณ์แล้ว ไม่มีหนี้ติดหลัง ไม่มีครับหมดแล้ว โอ้สุดยอดเลย ทีนี้ก็มีแต่ความงอกงามเนาะเนี่ยก็เหมือนเราฝากเงินไว้ในธนาคารเลยครับเนี่ย ต้นไม้เนี่ยจะดอกเบี้ยดีกว่าอัตราของธนาคารด้วยซ้ำไป โตทุกวัน โตทุกวันครับ นี่ปลูกได้อาทิตย์หนึ่ง แต่เงินอยู่ในธนาคารมันไม่ได้ช่วยลดโลกร้อนนะพี่น้อง ครับ แต่ต้นไม้อยู่บนดินเนี่ยมันช่วยลดโลกร้อนด้วยนะครับ งั้นเงินอยู่ในกองในธนาคารก็แค่กระดาษนะพี่น้อง กล้าหรือเปล่ามาซื้อที่สักล้านหนึ่ง ปลูกป่า อันนี้ก็เห็นตัวอย่างชัดเจนเลยนะฮะ เดี๋ยวเราจะบินมุมสูงให้ดูอีกต่างหากสุดท้ายพี่นิดมีอะไรฝากพี่น้องไหมที่อาจจะเป็นมนุษย์เงินเดือนเหมือนกันและกำลังสนใจจะมาทำ ถ้า
เรามีที่เป็นของตัวเองนะครับ แล้วนึกว่าจะทำอะไรผมว่าเอามาปลูกป่าไว้ก่อนนะครับปลูกป่าไว้ก่อนปลูกไว้ผมเนี่ยมาดูของผมเป็นตัวอย่างก็ได้นะปลูกไว้อาจจะเริ่มจากเล็กๆไปค่อยๆขยายไปนะครับปลูกไว้ไม่เสียหลายเลยนะเขาเติบโตของเขาไปทุกวันแล้วเราไม่ต้องดูแลเขามากไม้ป่าข้อดีของเขาคือการดูแลน้อยนะครับแล้วเติบโตได้ดี แล้วจะติดต่อพี่นิดได้ทางไหนได้บ้างคะเนี่ย ก็ทาง Facebook ก็ได้ครับ Facebook ผมก็ชื่อผมเลยธนพัฒน์นะครับ ภาษาอังกฤษ ภาษาอังกฤษครับภาษาอังกฤษธนพัฒน์แล้วก็เบอร์โทรศัพท์ก็ได้นะครับ065 518 1633นะครับ เพื่อเป็นแนวทางให้ เป็น พี่ แน น้ ว อง ทาง ที่สนใจจะได้มั่นใจมากขึ้น ครับ นี่โอกาสดีมากขอบคุณพี่นิดนะครับ ครับ ที่ชวนมาเที่ยวดูสวน ขอบคุณพี่เปียกด้วยนะครับ ที่มาเยี่ยมชม ขอบคุณครับ ครับ ตั้งใจจะมาอยู่แล้วครับผมขอบคุณครับ ครับขอบคุณครับ ขอบคุณทุกท่านที่คอมเมนต์เข้ามานะครับ ก็เป็นตัวอย่างเป็นอีกแนวทางนะครับผม